วาแลกคือปีศาจตนที่ 62 ในตำราอาร์สโกเทีย Lesser Key of Solomon ตำราเวทมนต์โบราณ โดยปรากฏกายเป็นเทวทูตเด็กชายมีปีกของเทพขี่มังกรสองหัว เขาเป็นเทวทูตตกสวรรค์และเป็นประมุขในนรก President ปกครองกองทัพปีศาจ30 กองพันพลังหลักคือการค้นหาสมบัติและงูที่ซ่อนอยู่ และมอบพลังในการควบคุมกองทัพงูทั้งหมด รู้ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต สามารถให้โชคต่างๆได้หรือให้หวยนั่นเอง มีพลังในการบินที่ตามองไม่ทันและชอบเดินทะลุกำแพง